สือเสือเอ้ยตื่นแล้วลูกไปกลับบ้านเขากลับบ้านกันหมดแล้วมาเร็วมานี่มาเร็วกลับบ้านแล้วจะโดนทิ้งแล้วไปเร็วบ้านกลับบ้านหืม ไปบ้านกลับบ้านไปใหม่ลูกบ้านกลับบ้านหมาอะไรไม่ยอมกลับบ้านวะนอนเรียกแล้วมันยังไม่ยอมจะตื่นนะนอนคนเหมือนคนเลยครับเนี่ยเรียกก็ยังไม่จะยอมจะตื่นเอาไว้ไหนหน้ารถหลังรถมาแล้วไว้หน้ารถมาเดี๋ยวโอ้โหไปนอนนี่มึงเข้าที่ประจำเลยนะ